อีก4 กิโลจ้าจะถึงที่เที่ยวนะครับนำเที่ยวที่ท่าตะเกียบ เราไปไหนจะได้กดทิปได้อะไรนะ นี่ละมั้งเนี่ย นี่มัน อะไรอ่ะ มีไหนเลี้ยวซ้ายอีก ไปโดด เที่ยวไปกับแม่ นี่ตรงนี้เอง เลี้ยวซ้ายแล้วก็ 500 เมตรเลี้ยวซ้าย สายกำลังใจ เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมายน้ำตกโบอทราย วัน นู่น ไปกับแม่น้อยน้องเว น้ำตกโบอทรายเดี๋ยวจะเป็นแบบไหนตามไปดูนะคะไม่น้อยนอร์เวย์นะคะ ติดไหม สบายสบาย ถึงแล้วน้ำตกบ่อทรายถึงแล้วจ้าสวยค่ะสวย ชิวๆไม่ยากสบายสบาย ทำสวยค่ะ น้อยน้องเว สวยคนเยอะมาก สบายสบาย น้ำไหลทุกเวลา สาย ค่าบริการแค่นั่งตัวละ50 บาทแค่นั่งตัวละ50 บาทไม่แพงค่ะไม่แพงไงก็มาเที่ยวเยอะๆนะคะอ่ะ ลงถ่ายเรื่องล่างนะ ฮะ ลงถ่ายเรื่องล่าง ไปถ่ายข้างล่างจะทำเป็นแค่เกาะกลางน้ำตกกลางน้ำตก น้อยนอร์เวย์
น้อยนอร์เวย์